Today we're going to talk about adult stem cells. วันนี้เราจะมาพูดถึง stem cell ของผู้ใหญ่นะครับ There are different kinds of stem cells. มี stem cell หลายแบบ Like embryonic stem cells. เหมือนกับ stem cell อันที่1นะครับ embryonic นะครับ Placental stem cells. Placental that comes from the unborn baby. เป็น stem cell ที่มาจากเด็กที่ทารกที่ยังไม่เกิดนะครับที่1 And these today we are talking about are adult stem cells. แต่วันนี้เราจะพูดถึง stem cell ที่เป็นของผู้ใหญ่นะครับไม่ใช่ของเด็ก That means that all of us have adult stem cells in our body. หมายว่าทุกคนในห้องนี้นะครับมี stem cell อยู่ในร่างกาย And those stem cells are being manufactured in the middle, in the marrow of our bone. แล้วก็ stem cell เหล่านี้นะครับก็ถูกผลิตขึ้นมาในไขกระดูกของเราที่อยู่ในกระดูกสันหลังของเรา And they have a very special purpose. แล้วก็มีหน้าที่ที่สำคัญมากๆเลย And that purpose is for repair and maintenance. หน้าที่ของมันก็คือซ่อมแซมนะครับแล้วก็ดูแลร่างกายของเรา The sad thing is that as we grow older, that our bodies produce less and less adult stem cells. สิ่งที่น่าเศร้าก็คือเมื่อเราโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายเราก็ผลิต stem cell ได้น้อยลงทุกที So that means that our repair and maintenance gets worse and worse. เพราะฉะนั้นหมายความว่าการดูแลรักษาร่างกายของเราในการซ่อมแซมชนิดสึกหรอมันก็แย่ลงทุกวัน And that means that we start to show that we are getting older. แล้วเราก็เริ่มแสดงออกนะครับว่าเราแก่แล้ว So if we can find a way of producing more stem cells, that will keep us younger longer. เพราะถ้าเราสามารถที่จะหาวิธีที่ทำให้เรามี stem cell มากขึ้นนะครับก็สามารถทำให้เรามีอายุเป็นหนุ่มเป็นสาวได้นานมากขึ้น And it will also help repair damage to the different tissues of the body. นอกจากนั้นยังสามารถที่ช่วยซ่อมแซมอวัยวะที่มันเสื่อมสภาพไปแล้วได้ด้วยนะครับ Because as we grow older, our tissues and organs begin to fail. เมื่อเราอายุมากขึ้นอวัยวะต่างๆของเราก็เริ่มทำงานไม่ปกติ But the wonderful stem cells are the parts of the body that fix the problems. แต่สิ่งที่สุดยอดคือ stem cell เหล่านี้นะครับมีหน้าที่ซ่อมแซมอวัยวะที่มันเสื่อมลงเหล่านี้ Some people who have cancer have special treatment and they lose the marrow of their bones. สำหรับคนที่เป็นมะเร็งนะครับมันก็มีวิธีการรักษาพิเศษแบบหนึ่งนะครับซึ่งบางทีมันก็ทำให้เราสูญเสียไขกระดูกสันหลังไปไขกระดูกไป So chemotherapy causes damage to adult stem cells. ตัวอย่างเช่นการทำคีโมนะครับก็ทำให้ stem cell ของเราน้อยลง Now they have developed certain medicines that manufacture adult stem cells in the body. ก็มียาหลายๆตัวนะครับที่ช่วยให้เราผลิต stem cell ได้มากขึ้น But because it is a drug, it also has side effects. แต่เพราะว่ามันคือยานะครับมันก็เลยมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะนิดนึง And it's not easy to administer. แล้วมันก็จ่ายยาไม่ง่ายนะครับ But today I've got very, very good news, and that is that there are certain nutraceuticals that also stimulate adult stem แล้ว cells. วันนี้มีข่าวดีมากๆเลยคือเรามีผลิตภัณฑ์นะครับมีอาหารเสริมที่สามารถช่วยให้เราผลิต stem cell ได้มากขึ้น And some of those wonderful nutraceuticals we have discovered in the last 10 years stimulates additional adult stem cells in the body. แล้วก็อาหารเสริมเหล่านี้นะครับซึ่งเราใช้เวลาวิจัยมาเกือบกว่า10 ปีนะครับก็มีหน้าที่ที่ทำให้เราผลิต stem cell ได้เยอะขึ้น Now, in Thailand, there is no nutraceutical company that is producing a product that produces adult stem cells. ในประเทศไทยทั้งประเทศเลยนะครับไม่มีบริษัทผลิตยาที่ไหนเลยที่สามารถผลิตผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมการผลิต stem cell ได้ So we are the very first company in Thailand that is bringing this new technology. นั้นเราคือบริษัทแรกนะครับที่เอาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนี้เข้ามาในประเทศไทย But we have combined the technology with food matrix technology. แล้วเราก็รวมเทคโนโลยีอันนี้นะครับเทคโนโลยี stem cell เนี่ยเข้ากับเทคโนโลยี food matrix ของเราด้วย So that makes it even better as a product. ทำให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดียิ่งขึ้นขึ้นไปอีก Okay, now let's go through some of these quickly.
And it's better if I just explain it, I think, Kunsun. โอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ Right, let's move. I just want to show you some pictures. Okay, next. โอเคต่อไปเลยครับ There are different kinds of tissues in the body and they need different repair processes. ในร่างกายของเรามีอวัยวะหลายๆประเภทนะครับและอวัยวะแต่ละประเภทเนี่ยก็ต้องการสเต็มเซลล์ที่แตกต่างกัน For example, your skin is an organ of the body. ยกตัวอย่างเช่นผิวหนังของเรานะครับก็เป็นอวัยวะอย่างหนึ่ง The liver is an organ. ตับก็เป็นอย่างหนึ่ง The lung is an organ. ปอดก็คืออวัยวะอีกชิ้นหนึ่ง The pancreas is an organ. ไตตับอ่อน The ก็เป็นอย่าง kidney is an organ. ไตก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง They all need different kinds of adult stem cells to fix the problems. อวัยวะแต่ละชนิดนะครับก็ต้องการสเต็มเซลล์ที่แตกต่างกันเพื่อที่จะซ่อมแซมแล้วก็ดูแล But when the adult stem cells come from the marrow of the bone, they are undifferentiated. แต่ว่าเวลาสเต็มเซลล์เนี่ยมาจากไขกระดูกนะครับมันไม่สามารถที่จะแยกความแตกต่างนี้ออกมาได้ Which means that they can be used anywhere in the body. หมายความว่ามันสามารถใช้ได้กับทุกส่วนของร่างกายเลย They can go to the brain and help in brain tissue. มันสามารถขึ้นไปใช้ที่สมองก็ได้นะครับช่วยในเรื่องของเซลล์สมองได้ They can go to our skin and help fix the skin problem. มันสามารถไปที่ผิวหนังแล้วก็ทำให้ผิวหนังเราดูดีขึ้นได้ So they come from the bone as undifferentiated. มันมาจากกระดูกสันหลังนะครับซึ่งมันอยู่สภาพที่ไม่แตกต่างกันนะครับคือมันใช้ได้กับทุกอย่าง But when they go to the place that needs repair, they take on the characteristic of the stem cells of that organ. แต่เมื่อมันเดินทางไปถึงอวัยวะที่ต้องการที่จะพัฒนานะครับมันก็สามารถที่จะปรับตัวแล้วก็ลอกเลียนแบบทำตัวของมันเองเนี่ยให้เหมือนเซลล์อวัยวะนั้นได้เลย So they change from undifferentiated to differentiated. แล้วมันก็เปลี่ยนสภาพจากเซลล์ที่ไม่มีความแตกต่างเริ่มมีความแตกต่างกันเวลามันไปอยู่ในอวัยวะที่แตกต่างกัน So these are skin stem cells. ก็จะมี5ชนิดนะครับชนิดที่5ที่เราพูดถึงคือเรื่องของผิวหนัง Wet tissue stem cells. ข้อที่4ก็เป็นเรื่องของเซลล์ประเภท Stem cells that fix the nerves of the body. ข้อที่3เป็นเรื่องของเส้นประสาทนะครับเซลล์เรื่องของเส้นประสาท And this is the bone. อันที่2เป็นสเต็มเซลล์ที่เกี่ยวกับเรื่องของกระดูก This is the blood. อันที่1เป็นเรื่องของเลือด So there are different kinds of stem cells in the body. ในร่างกายเรามีสเต็มเซลล์หลายประเภทมากๆเลย Now, when your body manufactures stem cells, they are deposited in certain tissues and organs of the body. เวลาเราผลิตสเต็มเซลล์ขึ้นมาในร่างกายเรามันก็จะไปถูกเก็บอยู่ในเซลล์บางเซลล์ในร่างกาย And it's like they stay there as a warehouse, and we call that a niche area. แล้วมันก็ไปถูกเก็บมาเหมือนอยู่ในโกดังนะครับก็เรียกว่าเป็นสถานที่เก็บสเต็มเซลล์ชนิดหนึ่ง So it's like a warehouse because they are waiting to be called for service. ก็คือเหมือนกับว่าเราเป็นสเต็มเซลล์เหล่านี้อยู่ในโกดังเพื่อที่จะรอให้อวัยวะต่างๆเรียกใช้ And when our organs experience problems, they send signals calling for stem cells. เวลาอวัยวะชิ้นใดที่เป็นส่วนหนึ่งของเรามีปัญหามันจะส่งสัญญาณบอกว่าเฮ้ยฉันต้องการสเต็มเซลล์แล้วนะ And those stem cells that are in the warehouse in the niche area are called to service in some of the organs. แล้วสเต็มเซลล์ที่ถูกเก็บอยู่ในโกดังเหล่านี้ก็จะออกไปถึงที่ที่มันต้องการใช้ So there must be enough of those stem cells available when they are called for. เพราะฉะนั้นเราต้องมีสเต็มเซลล์มากพอที่อยู่ในโกดังเหล่านี้เมื่อเวลาร่างกายต้องการจะได้เอาไปใช้ได้ทันที So we found that with certain combinations of nutraceuticals, you can get up to 68% additional manufacture of adult stem cells. ซึ่งจากการวิจัยของเรานะครับเราพบว่าอาหารเสริมของเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยเพิ่มการผลิตสเต็มเซลล์ได้ถึง 68% Okay, so let's turn these. I want to just show you something else. หน้าต่อไปเลยครับ Next, ต่อไปครับ next, ไปครับ next, ต่อไปครับ next. ต่อไปครับ Very nice pictures. ภาพสวยดีครับต่อไป Okay. Here is a very important slide. อันนี้เป็นสไลด์ที่สำคัญมาก
The combination of certain nutraceuticals and botanicals are effective in promoting adult stem cells in the body. มีอันเสริมหลายตัวที่ต้องมาผสมกันนะครับที่จะทำให้มันสามารถเอาไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในร่างกายของเรา But when the stem cells are moving through the body, they are in danger and they can die. แต่มันมีข้อมีอันตรายอย่างคือว่าเวลาที่สเต็มเซลล์เดินทางออกจากโกดังไปถึงที่มันต้องการใช้เนี่ยอาจจะโดนทำลายในระหว่างทางได้ So they have to be protected by antioxidants that look after them as they're moving through the body. เพราะฉะนั้นระหว่างที่สเต็มเซลล์เดินทางไปถึงที่มันต้องการใช้เนี่ยมันต้องการที่จะมีสารอะไรสักอย่างหนึ่งที่มาปกป้องมันจากอนุมูลอิสระที่จะมาทำลายมันระหว่างทาง So when you are putting a formula together, you must have something that moves them and something that protects them. เพราะฉะนั้นเวลาที่เราผลิตอาหารเสริมนี้ขึ้นมาเนี่ยเราต้องดูว่ามีอะไรที่จะสามารถพาอาหารเสริมเหล่านี้ไปถึงที่ที่มันต้องการใช้อันที่1อันที่2คือต้องมีสารที่สามารถปกป้องไม่ให้มันถูกทำลายระหว่างทางได้ Now, adult stem cells have attached to them telomerase, which is important to keep us young. ตัวสเต็มเซลล์นะครับก็จะมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเทโลเมเรสนะครับคือทำให้เรามีความเป็นหนุ่มเป็นสาวมากขึ้น Okay, let's move on. ไปเลยครับ That is what the product looks like. StemGard. ชื่อว่า StemGard นะครับ Now let me show you what the nutraceuticals are that we put inside. เรามาดูกันว่ามีสารอะไรอยู่ใน StemGard บ้าง Okay, next one. ต่อไปเลยครับ The first one is a substance called AFA. ครับอันแรกเลยมีสารที่เรียกว่า AFA อยู่ AFA is a blue-green algae. It is a seaweed. ครับ AFA ก็คือเป็นสาหร่ายสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ It comes from one lake in the world. มีอยู่ที่เดียวในทะเลสาบแห่งเดียวในโลกนี้ That lake is in southern Oregon in the United States. ทะเลสาบนี้นะครับก็อยู่ที่ออริกอนนะครับอยู่ในสหรัฐอเมริกา And it is called Klamath Lake. ครับชื่อคลอมิดเลคนะครับคือทะเลสาบคลอมิดครับมีที่เดียวในโลกที่มีสาหร่ายประเภทนี้อยู่ Now that lake has very, very rich mineral water. สาหร่ายนี้ทะเลสาบนี้นะครับมีน้ำที่มีสารอาหารเยอะมาก And it is very pure and clean. แล้วก็เป็นน้ำที่สะอาดนะครับแล้วก็มีสารอาหารเยอะ And there's a lot of sunlight. ครับมีแสงสว่างเยอะนะครับมีแสงแดดด้วย So the blue-green algae grows very well in Klamath Lake. เพราะฉะนั้นสาหร่ายสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวเนี่ยเจริญเติบโตเป็นอย่างดีในทะเลสาบแห่งนี้ Now listen to this point. Seaweed is the Earth's richest plant. ฟังดีให้ดีๆนะครับสาหร่ายเป็นพืชที่มีสารอาหารเยอะที่สุดในโลกนี้ Because it contains a wide variety of ingredients. เพราะมีส่วนผสมเยอะแยะมากมายในนี้ It contains all the minerals known to man. มีสารทุกชนิดที่มนุษย์รู้จัก Together with vitamins. รวมไปถึงวิตามินด้วย Essential fatty acids. มี fatty acid นะครับมี enzymes มีเอนไซม์นะครับ complex sugars มีน้ำตาลอยู่ด้วย and phytonutrients. แล้วก็มีสารไฟโตนิวเทรียนนะครับ Okay, let's go to the next one. It is sometimes called the invisible living flower of the water. บางทีก็จะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นดอกไม้ที่มองไม่เห็นที่อยู่ในน้ำ And it uses photosynthesis to bring about chlorophyll, which is stored in the cell. แล้วก็ใช้การสังเคราะห์แสงนะครับเพื่อสร้างคลอโรฟิลล์ที่เก็บไว้ในเซลล์ So chlorophyll gives us oxygen. แล้วคลอโรฟิลล์ให้ออกซิเจนกับร่างกายของเรา So that our cells can function better. เพื่อเซลล์ของเราเนี่ยจะได้ทำงานได้ดีขึ้น AFA is non-toxic. AFA ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลย But the big secret of this special blue-green algae is แต่ความลับที่ใหญ่ที่สุดอันนี้ก็คือ it is the major botanical that stimulates human stem cell population. สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือว่าไอ้ตัวนี้นะครับสาหร่ายตัวนี้เนี่ยมันมีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มากก็คือมันสามารถช่วยในการผลิตสเต็มเซลล์ในร่างกายของมนุษย์ได้ด้วย In America, there is another company that sells a product with only that inside.
ในอเมริกานะครับมีบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งที่ขายผลิตภัณฑ์ซึ่งมีแค่สารตัวนี้อยู่เพียงแค่ตัวเดียว and they get good results ครับแค่มีสารอาหารตัวนี้ตัวเดียวนะครับก็ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีเยอะแยะมากมายแล้ว but we are the only company that have a rich variety of ingredients ครับแต่ของเราเป็นบริษัทเดียวที่มีสารอาหารมากกว่านี้มีสารอาหารที่ดีมากกว่านี้หลายอย่าง that bring even better results ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่า so let's look at some of the other ingredients we add ครับเรามาดูว่าเราใส่สารอะไรเพิ่มเข้าไปในตัวนี้บ้าง Okay, let me just go over this again. Amino acids in the AFA is 10 non-essential and 10 essential. ก็มีอะมิโนแอซิดนะครับที่อยู่ในสาร AFA นะครับก็มีอยู่20ชนิด A whole range of vitamins. มีวิตามินอีกเยอะแยะมากมายนะครับมี A whole range of minerals. แล้วก็มีแร่ธาตุมีเกลือแร่อยู่ด้วย Essential fatty acids. มีกรดไขมันที่จำเป็นนะครับ Chlorophyll. มีคลอโรฟิลอยู่ Enzymes. เอนไซม์นะครับ And this is an important one. แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลย acid. คือนิวคลีอิกแอซิดนะครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลย So 3% of AFA is nucleic acid. 3%ของ AFA ก็เป็นตัวนี้นะครับ which repairs our cells. หน้าที่สำคัญของมันก็คือช่วยซ่อมแซมเซลล์ของเรา and protects genetic information. แล้วก็ป้องกันรักษาข้อมูลในยีนของเราไม่ให้ยีนเราผิดเพี้ยน It also has a substance called PEA which helps alleviate depression. แล้วก็มีสารที่เรียกว่า PEA นะครับก็ช่วยป้องกันเรื่องของdepression เรื่องของอะไรนะโรคซึมเศร้าให้เรารู้สึกดีกับชีวิตมากขึ้น Because it elevates our mood. ทำให้อารมณ์ดีขึ้นนะครับ Okay. Then we have used another seaweed kind, not blue-green, but brown. นอกเหนือจากสาหร่ายสีน้ำเงินสีเขียวแล้วนะครับเรายังใช้สาหร่ายสีน้ำตาลได้ด้วยนะครับมีสาหร่ายสีน้ำตาลในนี้ด้วย And this seaweed provides protection for the adult stem cells when it moves around the body. แล้วก็สาหร่ายสีน้ำตาลตัวนี้นะครับมีหน้าที่ปกป้องสเต็มเซลล์ระหว่างที่มันกำลังเดินทางจากโกดังที่เก็บอยู่ไปอย่างที่มันต้องการใช้ And it also is an anti-inflammatory product. แล้วก็เป็นสารที่ช่วยต่อต้านการอักเสบได้ด้วย And it helps develop new venous circulation. It helps develop new veins. โอเคก็สามารถช่วยที่จะสร้างเส้นเลือดใหม่ๆในร่างกายเราได้ด้วยนะครับ Okay, let's go on. Now, there is power in synergy, and synergy means working together of special nutrients. มีความสำคัญในเรื่องของการที่เรามีสารอาหารหลายอย่างมาทำงานพร้อมๆกันนะครับ Okay, so now we have a blue-green algae, we have a brown algae. มีสาหร่ายสีน้ำเงินสีเขียวมีสาหร่ายสีน้ำตาล Now we are going to add some other phytonutrients. แล้วก็จะเพิ่มสารอาหารสกัดจากพืชด้วยนะครับ A very important one is vitamin อันนี้สำคัญ D3. มากที่สุดอันหนึ่งก็คือวิตามิน D3 The oleic and linoleic acids come from the essential fatty acids from the seaweed. ครับแล้วก็มีกรดไขมันที่สำคัญนะครับก็มาจากสาหร่ายชนิดหนึ่ง But we've added blueberry, green tea, and corn seed. แล้วก็มีเพิ่มบลูเบอร์รี่นะครับเพิ่มชาเขียวwhat's corn seed Corn seed is an amino acid. ก็เป็นกรดอย่างหนึ่งนะครับกรดไขมันอย่างหนึ่ง And what happens is that these all assist in the development of adult stem cells. แล้วก็สารอาหารทั้งหมดนี้นะครับก็ช่วยในการทำให้เราผลิตสเต็มเซลล์ได้มากขึ้น Okay, let's go to the next slide. ต่อไปเลยครับ Now we have put 4 ingredients that are food matrix technology ingredients. นอกเหนือจากสาหร่ายหลายๆอย่างเหล่านี้นะครับเราใส่สารอาหาร4อย่างด้วยกันที่มันเป็นฟู้ดเมทริกเข้าไปด้วย One is vitamin D3, อันที่หนึ่งคือวิตามิน D3 folic acid, โฟลิกแอซิด iron, เหล็กธาตุเหล็ก and vitamin แล้ว B12. ก็วิตามิน B12 All of those are food matrix. ทั้งหมดนี้เป็นนวัตกรรมฟู้ดเมทริกของเรา Okay, so what does food matrix mean? ครับฟู้ดเมทริกหมายความว่ายังไงครับ Everywhere in Thailand, ทุกที่ในประเทศไทยนี้เลย you can go to a health shop and buy vitamins and minerals. คุณสามารถไปที่ร้านขายอาหารเสริมแล้วก็ซื้ออาหารเสริมซื้อวิตามินเกลือแร่มากินที่ไหนก็ได้ But they are all chemical isolates. แต่ทุก
ทุกที่ที่คุณซื้อนะครับมันเป็นสารสกัดจากเป็นสารเคมีสกัดเป็นสารเชิงเดี่ยว So they've been taken from the natural plant like the orange จุดเริ่มต้นนะครับมันก็คือสกัดมาจากพืชในธรรมชาติยกตัวอย่างเช่นส้ม and they have been made as single chemicals แล้วก็ถูกสกัดมาจนเหลือเป็นสารเคมีแค่ตัวเดียว Now they have some benefit in the body มันมีประโยชน์บางส่วนบ้างกับร่างกาย but nothing like real food แต่มันไม่มีทางที่จะมีประโยชน์เหมือนกับอาหารที่แท้จริงอาหารจริงๆ So this company is the only company in Thailand with food matrix technology บริษัทเราเป็นบริษัทเดียวนะครับในประเทศไทยที่มีผลิตภัณฑ์ Food Matrix So this is what it looks like Vitamin C as a isolated chemical looks like that นี่คือภาพของวิตามินซีที่เป็นสารเคมีเชิงเดี่ยวหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ It is a single chemical เป็นสารเคมีตัวเดียว But food matrix on the other hand is vitamin C แต่ Food Matrix นะครับมันมีตรงกลางเป็นวิตามินซี But it is mixed with carbohydrates แล้วก็ผสมกับคาร์โบไฮเดรต fats ไขมัน bioflavonoids ไบโอเฟลาวานอยด์โปรตีน glycoproteins ไกลโคโปรตีน enzymes แล้วก็เอนไซม์คุณทำศัพท์เลยครับ and it works 12 times better than the chemical isolate แล้วก็พออยู่รูปแบบของ Food Matrix เนี่ยมันสามารถมีประโยชน์มากกว่าสารที่เป็นสารเคมีเฉลี่ยถึง12 เท่าด้วยกัน So which one would you prefer นั้นว่าเราจะเลือกอันไหนดีครับ Say it again พูดอีกทีหนึ่ง Exactly ต้องอย่างนี้สิครับ We all want to stay young longer don't we เราก็อยากเป็นหนุ่มเป็นสาวนานๆจริงไหมครับ Okay let's go to the next one โอเคหน้าต่อไปครับ So the food matrix components are D, folic, B12 and iron นั้นส่วนผสมของเซมการที่เป็น Food Matrix ก็จะมี4ตัวนี้นะครับ They're not chemical isolates ทั้งหมดนี้ไม่ใช่สารเคมีเฉลี่ย All 4 of them are food matrix ทั้ง4ตัวนี้เป็นสาร Food Matrix So that makes this product totally unique in the world เพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้ And we launched it in America earlier this year เราก็เพิ่งเปิดตัวผลิตภัณฑ์นี้ในอเมริกาเมื่อต้นปีนี้เอง And we already have people from all around America who are telling us how wonderful this product is for them แล้วก็มีคนทั่วอเมริกาเลยที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็บอกว่าผลิตภัณฑ์นี้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาอย่างไรบ้างดีกับชีวิตเขาอย่างไรบ้าง And that's why we so excited about bringing it to Thailand นี่เป็นสิ่งที่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงตื่นเต้นมากที่จะเอาผลิตภัณฑ์นี้เข้ามาขายในประเทศไทย Because you are going to see the benefits of this in your life เพราะคุณจะได้เห็นผลประโยชน์ของผลิตภัณฑ์นี้กับชีวิตของตัวคุณเองจริง in your family's life ๆในชีวิตของคนในครอบครัวของคุณ in your friends' life ในชีวิตของเพื่อนๆคุณ in your customers' life ในชีวิตของลูกค้าของคุณ And next time Mr. Keith and I come to Thailand you are all going to look younger แล้วทุกครั้งที่คิดกับอลันคิดกับผมมาคราวหน้าแล้วก็จะดูเด็กกว่านี้อีกแล้วต่อไปครับ So how can adult stem cells help our bodies ก็ทีนี้คำถามคือว่าไอ้สเต็มเซลล์เนี่ยมันช่วยร่างกายเราได้อย่างไรบ้าง It may very well be that you have skin problems ครับอาจจะเป็นไปได้ที่คุณอาจจะมีปัญหาที่ผิวหนัง and your skin is starting to look old ครับผิวหนังคุณก็เริ่มดูแก่ and it starts getting colored and dark ครับเริ่มสีเข้มขึ้นนะครับเริ่มมีจุดสี and you're starting to crack up at the sides เริ่มมีตีนกาหน้าเริ่มมีรอยแตกนะครับ Well stem cells help fix problems with the skin ครับสเต็มเซลล์คือช่วยแก้ปัญหาที่เกี่ยวกับผิวหนังเรานั้นได้ They also help the brain เขาช่วยสมองด้วยไม่ใช่ผมแล้วช่วยสมองด้วย So some of us are starting to lose our memory บางคนอาจจะขี้หลงขี้ลืม We can't remember names เราอาจจะจำชื่อเพื่อนไม่ได้ We forget about our best friends ครับเราลืมชื่อเพื่อนสนิทของเราไปแล้ว and we can't concentrate properly แล้วเราก็ไม่สามารถมีสมาธิได้ Stem cells help repair the brain and maintain it สเต็มเซลล์สามารถช่วยซ่อมแซมสมองนะครับแล้วก็ทำให้สมองอยู่ในสภาพเดิมได้ It may be that you have a heart problem บางทีคุณอาจจะมีปัญหาที่หัวใจ and that heart needs some repair and maintenance หัวใจก็ต้องการที่จะได้รับการซ่อมแซมและดูแลรักษา
That's what adult stem cells do. They repair and maintain. นั่นแหละครับคือสิ่งที่สเต็มเซลล์ทำสเต็มเซลล์ก็คือไปดูแลแล้วก็ซ่อมแซมหัวใจของเราด้วย Okay. Sorry, this is. I don't know if they understand shake, rattle, and roll. You know, it was meant to be more than just getting out of bed. I don't think so. Okay, let's go to the next one. เป็นโจ๊กฝรั่งนะครับ Ladies and gentlemen, you are going to love stem cell. ทุกคนในห้องนี้ครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องรักสเต็มเซลล์แน่นอน We are the first and we are number one. เราเป็นเบอร์หนึ่งเราเป็นคนแรกที่หนึ่งคนที่หนึ่ง Okay, now we're going to go to the next product, which is Cuvee. Let's not talk about that now. Okay, let's go right to the beginning now. ไปที่หน้าแรกเลยครับ Cuvee. So this is what StemGard looks like. อันนี้คือหน้าตาของ StemGard นะครับ Okay, that's what Mr. Keith and I are taking every day. นี่คือสิ่งที่คุณคิดกับผมกินทุกวัน I don't know. Okay, let's talk a little bit about another wonderful product เดี๋ยวมาพูดถึงผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่เยี่ยมยอดเหมือนกัน that has special food matrix ingredients ที่มีฟู้ดแมทริกอยู่ด้วยนะครับ Okay, now the skin does many wonderful things for us. ผิวหนังของเราทำสิ่งดีๆให้กับเราในชีวิตเรามาเยอะ It protects us against the environment. ปกป้องเราจากสภาพแวดล้อม It makes us beautiful. ทำให้เราดูสวย That's right. So we can attract the opposite sex. เราจะได้ดึงดูดเพศตรงข้าม So it's very important for ladies and men, isn't that so? สำคัญทั้งผู้หญิงผู้ชายจริงไหมครับ Yeah, so we must keep our skin in very good condition. เราต้องทำให้ผิวหนังของเราอยู่ในสภาพที่ดี Sometimes we get a surprise when we go to the mirror บางทีเราไปที่กระจกแล้วก็ตกใจ in the morning ในตอนเช้า and we can't believe what happened last night แล้วเราก็จำไม่ได้เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น because we're looking older. เพราะเราแก่ขึ้นกว่าเมื่อวานอีก So we can protect our skin from inside and from outside. แล้วเราต้องปกป้องผิวหนังของเราทั้งจากข้างนอกและข้างใน Okay, let's move to the next one. ครับสไลด์ต่อไปครับ There are three parts of the skin. ผิวหนังของเรามี3ชั้นนะครับ The outside, which we call the epidermis, ชั้นนอกสุดนะครับเรียกว่าชั้น and that is renewed every 27 days. อันนี้คือหนังกำพร้านะครับก็คือหนังกำพร้าเนี่ยจะมีการผลัดเปลี่ยนนะครับเซลล์ใหม่ทุก27 วัน Then we have the next part, which is the dermis. แล้วก็มีชั้นที่2นะครับชั้นที่เรียก And ว่า the dermis is คือหนังแท้ the most important because เป็นชั้นที่สำคัญมากที่สุด it contains collagen เพราะมีคอลลาเจน and elastin. แล้วก็อีลาสติก So let me do a test with you. เรามาทดสอบกันนิดนึง Take your skin on the top of your hand ลองจับผิวหนังตรงหลัง and pull it up แล้วดึง high มาให้สูงที่สุด and then let it go. แล้วก็ปล่อย Now, if your skin goes back to place, ถ้า you've ผิวหนัง got good ถ้า skin. ผิวหนังคุณเด้งกลับมาอยู่ที่เดิมแสดงว่าคุณยังมีผิวที่ดีอยู่ But if it goes, แต่ถ้ามันค่อยๆไปทีละนิด then it means your skin is getting old. แสดงว่าผิวหนังคุณเริ่มแก่แล้ว And then it means that you are short of เพราะ elastin. ว่าคุณมีอิลาสตินน้อย มีความยืดหยุ่นน้อย Because elastin makes your skin go back to place. เพราะว่าอิลาสตินทำให้ผิวหนังคุณเด้งกลับมาอยู่ที่เดิม But if you're short of elastin, แต่ถ้าคุณขาดอิลาสตินมันก็จะค่อยๆไหลกลับมาอยู่ที่เดิม okay. Then the third part of the skin is the fat แล้ว layer ชั้นที่ down at the 3ชั้น bottom. ที่ 3 ก็คือชั้นที่อยู่ลึกที่สุดเป็นชั้นไขมัน So what we've got to try and do is feed that second section, the middle part. แล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือให้อาหารกับผิวหนังชั้นที่2ผิวหนังชั้นที่เราเรียกว่าหนังแท้นะครับ Okay, so here we have the dermis, here we have the epidermis, ด้านบน here คือหนั we งกำพร้า have นะครับ ด้านกลางคือหนังแท้และข้างล่างคือส่วนที่มันเป็นไขมัน Okay, now there's two ways you can get something external into the skin. มันมี2วิธีครับที่เราจะเอาสารที่อยู่นอกร่างกายเข้าไปในร่างกายได้ One is through the skin itself, อันนึงก็คือผ่านผิวหนัง
and one is through the follicles at the hairs. อันนึงก็คือผ่านรูขุมขน Okay, now the skin also breathes, แล้วผิวหนังเราก็สามารถหายใจได้เหมือนกัน so it releases gases มันก็สามารถปล่อยแก๊สออกมาจากร่างกายได้นะปล่อยกลิ่นออกมา and it takes gas in, oxygen แล้ว in. ก็สามารถที่จะดูดซึมแก๊สเข้าไปในร่างกายได้เช่นออกซิเจนนะครับ Okay, so we have about 2.3 million sweat glands, เรามีต่อมเหงื่อนะครับประมาณ2,300,000ต่อมในร่างกาย and that helps us get rid of toxins ครับนี่ก็คือเป็นช่องทางที่เราจะสามารถเอาสารพิษ and ออกจาก waste ร่างกาย matter ได้ from the skin. นะครับเอาสิ่งที่เราไม่ต้องการออกจากร่างกายไปได้ But there's two kinds of perspiration. แต่เหงื่อของเรามี2ประเภทนะครับ The eccrine glands, เหงื่อแบบแรกนะครับเอ็กไคล and they are from heat. ครับอันนี้คือเกิดขึ้นจากเวลาเราที่เราร้อน Ron, Ron. that's right. Ron mama. ร้อนมาก Okay, and then the next one ๆอัน is ที่สอง the นะครับ apocrine glands. เรียกว่าเอโปไคลแกรนนะครับ And that perspiration is different ครับการที่เรามีเหงื่อแบบนี้คือแตกต่างจากแบบแรกครับแบบแรกคือเกิดจากอากาศร้อน because it comes when we angry, ครับแต่อันนี้เกิดจากอารมณ์นะครับเมื่อเราโกรธ when we have fever, ครับเมื่อเรามีไข้ or through sexual stimulation. หรือว่าเรามีอารมณ์ทางเพศ Okay? Now, what people do is they put aluminium in antiperspirants and they block your pores. ครับสิ่งที่คนทั่วไปทำกันอยู่ณปัจจุบันก็คือเอาอลูมิเนียมเนี่ยนะครับไปทาที่รักแร้แล้วก็ไปอุดตันรูเหล่านี้ That means that the waste accumulates around that underarm position. หมายความว่าสารอาหารสิ่งที่มันไม่ดีพวกที่มันกำลังร่างกายต้องขับถ่ายออกมามันก็ออกมาไม่ได้ก็หมักหมมอยู่ในนั้น And in my opinion, causes problems with the breast. ครับนี่ครับก็คือทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหน้าอกด้วย Okay, so what are the problems of the skin? ปัญหาของผิวหนังมีอะไรบ้าง Number one, aging through drying. ครับข้อที่หนึ่งก็คือผิวหนังแก่จากการที่มันแห้ง The sun and light. ข้อที่สองคือแสงสว่างนะครับแล้วแสงอาทิตย์ Number three, blocking of the skin so that it can't get rid of waste. ข้อที่สามก็คือการอุดตันนะครับทำให้ไม่สามารถขับถ่ายของเสียออกมาได้ Acne and eczema, which is as a result of a problem with our immune system. ข้อที่สี่ก็คือเรื่องของสิวแล้วก็ผดผื่นนะครับเมื่อเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้นะครับ And then finally, circulation. แล้วข้อที่ห้าคือเรื่องของการหมุนเวียนของเลือด So what we've got to do is we've got to try and find a way to fix the problems of the skin. สิ่งที่เราต้องทำก็คือหาวิธีที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้5ปัญหานี้ Now, of course, you can do wonderful things with digital imaging. วิธีแก้วิธีหนึ่งนะครับก็คือใช้ดิจิตอลนะครับ Like, for example, before or after, ยกตัวอย่างเช่นก่อนแล้วก็หลัง or before and after, แล้วก็หลัง or before ก่อนนะครับ and after. แล้วก็หลัง This is computer cheating. อันนี้คือการโกงในคอมพิวเตอร์นะครับ Or before แบบนี้ก่อนนะครับ and แล้วก็ห after. ลัง Okay. Or เรื่องแบบนี้นะครับ surgery also does miracles. การผ่าตัดก็ทำให้มีปาฏิหาริย์ได้เหมือนกัน Okay. So this is a plastic surgery center in นะ America. ครับนี่คือศูนย์ผ่าตัดพลาสติกเซอร์เจอรี่ที่อเมริกานะครับ It changes places. Okay. สลับกันนะครับจากข้างล่างขึ้นข้างบนแทน Okay. Let's go on. You know who that is, don't you? ครับรู้จักไหมครับนี่คือใคร Who's that? ใครครับ Okay. I wanted to see how old you were. อยากจะรู้ว่าใครรู้จักหรือแก่แล้ว Michael Jackson. Okay. Next one. ครับต่อไปเลยครับ Do you remember Kenny Rogers? รู้จักเคนนี่โรเจอร์สไหมครับ Country and Western ครับ singer. นักร้องเพลง country Okay. Now let's just go back to that one. กลับไปหน้าเมื่อกี้นิดหนึ่งค I รับ want you to see what they've done around his อยาก eyes. ให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับรอบๆตาของเขา That is surgery. นั่นคือการผ่าตัด So you can help your skin with surgery, คุณสามารถช่วยผิวหนังคุณได้ด้วยการผ่าตัดนะครับ or you can help it with computers. หรือว่าจะช่วยมันโดยการใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้ Okay. So, surgery.
การผ่าตัดนะครับ Let's have another look. Okay. So we need to fix the skin. How do we do it? ครับเราต้องซ่อมแซมผิวหนังของเราทำยังไงดี We have to introduce นะครับ What it does is protect against inflammation on the skin. สิ่งที่มันช่วยก็คือช่วยลดการอักเสบบนผิวหนังลง Okay. Then the next ingredient we have is soybean fiber. ก็มีเป็นไฟเบอร์เป็นเส้นใยจากถั่วเหลืองนะครับ And that supports collagen and elastin. ก็คือช่วยสร้างคอลลาเจนแล้วก็ทำให้ผิวหนังเรามีความยืดหยุ่นมากขึ้นมีอิลาสติกมากขึ้นนะครับ Okay, then we have a food matrix resveratrol. แล้วก็มีฟู้ดเมทริกเรสเวทรอลนะครับ Who has heard about resveratrol? มีใครเคยได้ยินเรสเวทรอลมาครับมันคืออะไรบ้างมีใครรู้จักบ้าง Okay, where does it come from? มาจากไหนครับ From the grape. Good. Good. Comes from red grapes, doesn't มาจาก it? องุ่นแดงนะครับ And which product have you got that's got แล้ว resveratrol? ผลิตภัณฑ์ตัวไหนมีตัวนี้ครับ Viva, of course. มาก Resveratrol is very important to take inside, เป็นสารที่สำคัญมากที่ต้องกินเข้าไป but resveratrol is now in a food matrix form to apply externally as well. ครับแต่ตอนนี้นะครับสารตัวนี้อย่างเมื่อก่อนแล้วก็คือมีแค่กินอย่างเดียวตอนนี้มีทั้งใช้ภายนอกได้ด้วย And it reduces the sign of aging. แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยของความแก่ใช่ไหม And those terrible wrinkles and fine lines on the skin. แล้วก็เลือดรอยเหี่ยวย่นในร่างกายก็จะลดลงนะครับ Okay, the next ingredient. Why should we have Cuvee? Why should we use Cuvee? And ทำไมต้องกินคูเว remember, ทำไมต้องใช้คูเวด้วยครับ it's for men and women. สำคัญทั้งผู้ชายและผู้หญิง Why should men all be ugly? ทำไมผู้ชายต้องน่าเกลียดด้วยครับ They need to look after เขา themselves, ต้อง don't ดูแล they? ตัวเองเหมือนกัน Okay, so why should we use Cuvee? ทำไมต้องใช้คูเวด้วยครับ It improves skin tone, นะครับมันทำให้ผิวหนังสีเราดีขึ้นสีผิวหนังเราดีขึ้น reduces wrinkles, ลดความเหี่ยวย่น smooths the skin, ทำให้ผิวหนังเราเรียบนะครับ increases water hydration, ทำให้ผิวหนังเราชุ่มชื่นตลอดเวลา maintains healthy skin, ทำให้ผิวหนังเรามีสุขภาพดี reduces the signs of aging, ลดความแก่ชรา it smooths and softens and ทำให้ผิวหนัง moisturizes, เราเรียบนุ่มแล้วก็เนียนขึ้น and it makes us have younger looking skin. ทำให้ผิวหนังเราดูมีอายุน้อยลงนะครับดูหนุ่มดูสาวขึ้น But listen to this one. แล้วก็ฟังข้อนี้ดีๆนะครับ It lightens the skin. ทำให้สีผิวเราจางลงสีผิวเราอ่อนลง ไม่ดำไม่ด It lightens the skin. ำทำให้ผิวขาวขึ้นนะครับผิวขาวใสขึ้น We launched Cuvee in America the same time we launched StemGard. ครับเราเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับคูเวที่อเมริกาพร้อมกับที่เราเปิดตัวสเต็มการ์ And we have given it to so many cosmeticians. แล้วเราก็เอาไปผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไปให้คนที่เป็นดูแลเรื่องของความสวยความงามหลายๆคน And they are so excited about this product. เราก็ตื่นเต้นกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก But if you have a look at Mr. Keith, แต่ถ้าลองดูคุณคิดดีๆนะครับ you'll see that he uses this คุณก็จะรู้ product. ว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมือนกัน That's why he's so different from last time you saw him. นั่นคือทำไมเขาถึงดูแตกต่างจากคราวที่แล้วที่มา Okay. It's great for men too. ดีสำหรับผู้ชายด้วย It's used by men and women. ใช้ได้ทั้งกับผู้ชายและผู้หญิง Now remember, why is it different? It's different because it is food matrix. ข้อแตกต่างคืออะไรข้อแตกต่างที่หนึ่งคือมันอยู่ในรูปแบบของ Food Matrix Nobody in Thailand has food matrix in their cosmetics for the skin. ไม่มีที่ใดในประเทศไทยเลยที่มี Food Matrix นะครับที่สามารถที่จะใช้ทากับผิวหนังได้ We are the only company in Thailand เราเป็นบริษัทเดียวในประเทศไทย that has food matrix technology. ที่มีเทคโนโลยี Food Matrix And it makes all the difference with the products. นั่นคือเป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เราเลย So these two products that I've been talking about today ผลิตภัณฑ์สองตัวที่ผมพูดถึงในวันนี้นะครับ are both designed ออกแบบมาเพื่อ to keep us younger longer. ให้เราเป็นหนุ่มเป็นสาวนานขึ้น Who wants to stay younger ใคร longer? อยากเป็นหนุ่มเป็นสาวนานขึ้นบ้างครับ Me. Ladies and
gentlemen. สุภาพบุรุษสุภาพสตรีครับ Cuvee. คูเว่คูเว่ Not Kuwait. Cuvee. ไม่ใช่คูเว่ครับคูเว่ Good. ดีครับดี Well done. เก่งมากครับ Thank you, Kun San. ขอบคุณครับ